สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บัชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำมินิเค้กหรือเค้กจิ๋วเค้กชิ้นเล็กน่ารักน่ารับประทานเนื้อเค้กนุ่มตกแต่งหน้าด้วยวิปปิ้งครีมท็อปปิ้งด้วยซอสส้มซอสบลูเบอรี่และช็อกโกแลตสูตรนี้จะทำออกมาได้ถึง36ชิ้นวิธีทำเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะเริ่มจากการตีเนื้อเค้กก่อนจะใช้เป็นเค้กสปันจ์สูตรเค้กวานิลาใส่ส่วนผสมลงไปทั้งหมดยกเว้นเนยละลายใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน6ฟองตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือเล็กน้อยจะใช้เป็นเนยเค็มก็เลยใส่เกลือแค่1/4ถ้าเพื่อนๆใช้เนยจืดก็ใส่เกลือมากกว่านั้นค่ะตามด้วยนมสดและกลิ่นวานิลาแล้วก็แป้งเค้กและผงฟูแป้งเค้กและผงฟูเราจะเทผ่านกระชอนร่อนแป้งจากนั้นก็ร่อนลงไปในส่วนผสมสุดท้ายเราจะใส่ SP โดยการป้ายไปที่หัวตะกร้อเสร็จแล้วก็นำหัวตะกร้อไปคนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนกระทั่งหมดผงแป้งเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายจากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมนี้ไปตีกับเครื่องตีค่ะเปิดสปีดไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีประมาณ 1-2 นาทีจากนั้นจะหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถเนื่องจากจะมีส่วนผสมที่กระเด็นไปเกาะอยู่ด้านข้างทำให้ส่วนผสมของเราไม่เข้ากันดีโดยให้ปาดส่วนผสมทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านล่างเนื่องจากอาจจะยังมีส่วนผสมที่ไปกองอยู่ก้นโถเสร็จแล้วก็นำไปตีต่อยาวๆเลยค่ะเปิดสปีดไล่จากความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีจนกระทั่งส่วนผสมข้นและมีสีอ่อนลงใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 4-5 นาทีขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้แล้วก็ความสดใหม่ของไข่ถ้าไข่สดใหม่เขาก็จะตีขึ้นง่ายเมื่อตีจนข้นดีแล้วไม่เหลวเกินไปแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะจากนั้นเราก็จะตีต่อค่ะโดยเปิดระดับความเร็วต่ำแล้วก็ทยอยใส่เนยละลายลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายเนยละลายที่ใช้จะต้องเป็นเนยละลายที่ยังมีความอุ่นค่อนไปทางร้อนใส่เนยละลายจนหมดแล้วเราก็จะตีต่อโดยใช้ระดับความเร็วปานกลางใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณ2 นาทีเมื่อครบ2 นาทีแล้วจะปรับความเร็วลงมาเป็นความเร็วต่ำตีต่ออีกประมาณ1 นาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศแล้วก็จะทำให้ส่วนผสมของเราเนียนขึ้นด้วยเมื่อครบเวลาก็หยุดเครื่องแล้วก็นำส่วนผสมไปเทใส่ถาดกันเลยค่ะวันนี้เราใช้เป็นถาด 10x10x1.5 นิ้วทาเนยที่เหลือจากก้นถ้วยที่เราใส่ลงไปนั่นเลยค่ะแล้วก็วางด้วยกระดาษรองอบจากนั้นเทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเลยค่ะเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบถ้าเห็นว่ายังมีฟองอากาศอยู่ก็ใช้ไม้คนแบบนี้แต่ระวังไม้จะไปทิ่มกระดาษที่รองอบจนขาดนะคะจากนั้นก็เคาะเบาๆซ้ำอีกทีแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมไปวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ30 นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาเช็คสุกด้วยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วนำออกจากเตาแล้วก็กระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวคว่ำไว้แล้วก็รอให้เค้กเย็นเมื่อเค้กเย็นเราก็นำออกจากพิมพ์มาตกแต่งตามต้องการได้เลยเค้กสปันวานิลาสูตรนี้เนื้อนุ่มหอมเนยมากๆเนื้อเค้กไม่เป็นไตอบออกมาได้สวยจะตัดขอบออกทั้ง4ด้านตัดเพียงเล็กน้อยนะคะแล้วก็ตัดการแบ่งเค้กออกเป็น36ชิ้นละประมาณ 4x4 เซนเพื่อนๆจะตัดให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้แล้วแต่ความต้องการตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเค้กแต่ละชิ้นมาห่อด้วยพลาสติกใสจากนำพลาสติกใสมาตัดแบ่งครึ่งเป็นพลาสติกสำหรับพันขอบเค้กนะคะความยาวประมาณ33เซนนำมาแบ่งครึ่งก็สามารถนำไปห่อได้พอดีวิธีการห่อง่ายๆเลยค่ะดูตามคลิปเลยเสร็จแล้วก็ใช้สติกเกอร์น่ารักแปะทับค่ะหรือจะใช้สกอตเทปแปะก็ได้แต่ใช้สติกเกอร์ก็ดูน่ารักดีกว่าค่ะห่อให้หมดเลยทั้ง36ชิ้นเราก็นำไปวางเรียงกันไว้รอตกแต่งค่ะทำสูตรนี้คุ้มมากใช้ไข่แค่6ฟองได้ถึง36ชิ้นต่อไปเราก็มาทำซอสส้มสำหรับตกแต่งด้านบน
ใส่น้ำส้มเข้มข้นลงไปในน้ำเปล่าตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็แป้งกวนไส้คนจนแป้งกวนไส้ละลายจากนั้นเปิดเตาไฟแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดือดข้นแล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะแล้วก็คนต่อจนเนยละลายจากนั้นก็จะพักไว้ให้อุ่นแล้วก็นำไปตกแต่งค่ะต่อไปมาทำช็อกโกแลตกานาชใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปในนมร้อนตามด้วยเนยทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีแล้วก็คนให้เนยและช็อกโกแลตละลายเมื่อละลายจนเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันจะก็นำไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้เขาข้นขึ้นต่อมาเราก็มาตีวิปปิ้งครีมค่ะจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมแบบนอนเดรี่ที่มีความหวานอยู่แล้วดังนั้นเราก็ไม่ต้องใส่นมข้นหวานลงไปอีกตีจนวิปปิ้งครีมขึ้นฟูแล้วก็ตักใส่ถุงบีบไว้โดยไม่ต้องใส่หัวบีบถ้ายังไม่ใช้ก็นำไปใส่ตู้เย็นก่อนถ้าใช้ก็ตัดปลายถุงแล้วก็นำไปบีบบนเค้กตามต้องการได้เลยค่ะบีบแบบนี้จนครบทุกชิ้นเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้านบนด้วยซอสที่เราทำไว้เริ่มจากซอสบลูเบอรี่แจ็คใช้ซอสบลูเบอรี่แบบสำเร็จรูปนะคะวันนี้ใส่ไปเลยค่ะตามปริมาณที่ต้องการเสร็จแล้วเราก็มาบีบซอสส้มใส่ลงไปต่อถ้าเพื่อนๆอยากประหยัดเวลาแล้วก็อยากลดต้นทุนก็แนะนำให้ใช้เป็นแบบฟิลลิ่งได้ช็อกโกแลตกานาชที่ทำไว้นำไปใส่ถุงบีบแล้วก็นำมาตกแต่งด้านบนตามคลิปเลยค่ะหากว่าใครจะนำไปทำขายโดยที่ไม่มีตู้เย็นแช่ก็แนะนำให้เปลี่ยนวิปปิ้งครีมเป็นแบบทนร้อนหรือใช้บัตเตอร์ครีมแบบทนร้อนแทนค่ะใส่ซอสเสร็จแล้วเราก็ตกแต่งด้านบนเพิ่มเติมเพื่อความสวยงามเนื้อเค้กนุ่มหอมอร่อยทุกหน้าเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าช็อกโกแลตหน้าส้มแล้วก็หน้าบลูเบอรี่อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ